เราเห็นว่าพวกไวเลสพวกนี้ครับมันมีราคาตั้งแต่ถูกไปแพงทีนี้การทำงานมันเหมือนกันไหมครับคุณซื้อตัวแพงไปอย่างน้อยๆคุณจะสามารถนำเอาเข้าไปใช้ในงานได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นเพราะว่าในแต่ละ price point เนี่ยที่ผมยกมามันก็ต่าง price point กันโคตรดังนั้นมันไม่ได้แปลว่ามันเท่ากันถ้าเท่ากันคุณค่อยมาฟาดหัวผมก็แล้วกันวันนี้เรามาคุยกันเรื่องไวเลสไม่ว่าจะเป็นตัวทั้งขาอินไมโครโฟนอินเอียร์ไวเลสพวกเนี้ยมันมีทั้งราคาถูกราคาแพงมันเลือกซื้อยังไงวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษครับก็คือคุณโตติงตองเรียกว่า specialist ทางนี้เลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นแค่ใช้ประจำครับสวัสดีครับ ให้คุณโตมาแนะนำดีกว่าว่าตอนนี้ไวเลสพวกอุปกรณ์ไมโครโฟนหรืออินเอียร์พวกเนี้ยในไทยเนี่ยมันใช้คลื่นอะไรอยู่มีอะไรให้ใช้กันบ้างครับถ้าถูกกฎหมายตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่4ย่านก็คือย่านที่1 VHF เนี่ยหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินอยู่บ้างว่าชัวร์เขาเคยเอาระบบ VHF เข้ามาช่วงหนึ่ง QLXD ที่มันเป็นความถี่จะเป็น V51 หรือ V52 เนี่ยแหละมันจะสตาร์ทเริ่มต้นที่165เมกะเฮิรตซ์ไปจนถึง210เมกะเฮิรตซ์ซึ่งแน่นอนแล้วว่าถ้าคุณเคยเล่นวิทยุสื่อสารแล้วคุณรู้ว่าเครื่องดำเนี่ยมันใช้ย่านนี้อยู่เนี่ยก็จะเฮ้ยเครื่องดำมันไปสุดที่174แต่มันมี165ของ Wireless Mic เข้ามายุ่งด้วยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรกันแต่ถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมในชีวิตจริงก็ใช้งานได้นะครับแต่สำหรับกรณีของ VHF เนี่ยเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าแม้ว่าระยะการใช้งานหวังผลเนี่ยคุณเดินไปไกลจากตัวรับมากขนาดไหนเนี่ยมันเทียบกับ UHF แล้ว UHF ไปได้น้อยกว่าด้วยฟิสิกส์แล้วเนี่ยความยาวคลื่นมันยาวกว่า1ไซเคิลของมันยาวกว่าแต่มันก็จะค่อนข้างไวต่อเรื่องของสิ่งกีดขวางการสะท้อนไปมาพอสมควรเพราะว่าความยาวคลื่นมันยาวนั่นเองอันเนี้ยเราจะไม่ลงลึกแต่ว่าสิ่งที่มันน่าปวดหัวสำหรับ VHF ก็คือว่าสายอากาศหรือเสาอากาศแม่งยาวมากครับใช่ที่มันออกมาจากตัวเนี่ยมันยื่นออกมาเป็นฟุตเลยก็แน่นอนแล้วว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นักแต่ถ้าถามว่าเป็นระบบเกรดมืออาชีพไหมใช่ตอนนี้ชัวร์ทำอยู่แล้วก็สามารถใช้ในสถานที่ที่บางครั้งเราอาจจะหาความถี่เติมไม่ได้อีกแล้วก็เป็นไปได้ผมมีให้บริการนะครับถ้าสนใจเช่าได้อันดับที่2ก็คือเป็น UHF ละ UHF เนี่ยจะเป็น3ย่านซอยยิบเลยครับก็คือย่านที่1เนี่ย694ถึง703เมกะเฮิรตซ์ทีนี้เนี่ยไอ้ย่าน694ถึง703เนี่ยมันจะเป็นย่านที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะมาลงกันส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายครับมันเกิดจากที่ว่าถ้าเราเอา703ลบกับ694มันมีความถี่ให้เราใช้แค่9เมกะเฮิรตซ์ไงย่านที่2 748ถึง758อันเนี้ยก็10เมกส่วนใหญ่แล้วครับเขาจะไปลงกันแถวนั้นแม้ว่า1เมกมันอาจจะดูน้อยสำหรับพวกเราหลายคนแต่ในทางเทคนิคเนี่ยมันก็ถือว่าซอยช่องลงไปได้อีกประมาณหนึ่งเลยขึ้นอยู่กับเกรดของอุปกรณ์แล้วก็ย่านสุดท้ายครับก็จะเป็น803ถึง806 803ถึง806เนี่ยมันจะเป็นย่านเก่าของความถี่ wireless mic แล้วก็ in-ear monitor ในยุคนมนานกาเลมาละซึ่งกสทชเนี่ยเขาเหลือเอาไว้ให้เขาก็ยังให้เราใช้งานในนั้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้งาน803ถึง806มันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความถี่โทรศัพท์มือถือเยอะแยะเพราะว่าไอ้พวกเซลล์ไซต์ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ใช้ย่านนั้นกันจนเต็มแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณออกไปอยู่นอกเมืองหรือว่าคุณอาจจะใช้ wireless ความถี่เก่าของคุณตอนคุณกำลังร้องคาราโอเกะอยู่ที่บ้านผมเชื่อว่ายังสามารถใช้งานได้แล้วก็ก้อนสุดท้ายครับคือก้อนที่เราเรียกกันว่า ISM band มันก็คือ Wi-Fi เลย 2.45.8 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ทั่วโลกแหละอุปกรณ์พวกนี้คุณจะขนไปใช้งานที่ประเทศไหนก็ได้ไม่มีปัญหายกเว้นบางประเทศที่เขาอาจจะไม่ได้ follow ตาม ITU หรือว่า FCC แต่ช่างหัวมันครับเชื่อไหมว่า88ถึง108เมกะเฮิรตซ์เนี่ยใช้ได้ด้วยนะอ้าวเหรอ88ถึง108เมกะเฮิรตซ์ที่เราฟังวิทยุกันฟังจส100สวพอย่างเงี้ยใช้งานได้นะเขาให้เราเอาลงมาปะตรงนั้นได้ด้วยแต่ไม่มีใครเขากล้าใช้กันเพราะว่าขนาดแบบ165210เนี่ยสายก็ยาวขนาดนี้แล้วครับสายอากาศก็เสาก็ได้แหละทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็น88ถึง108เนี่ยมันคงจะแบบไม่น่าเวิร์กนะแล้วก็พวกช่องวิทยุพวกนั้นเนี่ยเขามีกำลังส่งที่แรงกว่าเราเยอะเราโดนเขาเบียดกระจายก็เอวังด้วยประการชนิดเราเห็นว่าพวกไวเลสพวกนี้ครับมันมีราคาตั้งแต่ถูกไปแพง
มีระบบอนาล็อกระบบดิจิตอลมันต่างกันยังไงบ้างครับในยุคของอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยครับมันจะแบ่งออกมาเป็น3ช่วงยุคนะยุคที่1ก็คืออนาล็อกล้วนอนาล็อกล้วนเนี่ยผมรบกวนทีมงานลองอินเสิร์ตคำว่า Vagabond Wireless Microphone ดูมันจะเป็นแท่งแคปซูลท่อแป๊บเหล็กยาวๆครับที่เขาใช้กันมาตั้งแต่1970ช่วงนั้นเนี่ยผมเคยเห็นตัวอย่างอยู่เปิดใช้งานได้ไม่ถึง10นาทีด้ามแม่งร้อนชิบหายเลยนะครับคือใช้ต่อไม่ได้ละอันนั้นคือยุคแรกคือเป็นอนาล็อกล้วนๆไม่มีอะไรที่เข้ามาจัดการสัญญาณเลยเปลี่ยนความถี่ไม่ได้ทีนี้พอมันเข้ามาในยุคที่2เนี่ยมันยังคงความเป็นอนาล็อกอยู่เพียงแค่ว่ามันอาจจะมีจอดิจิตอลโผล่มาแต่ไม่ได้แปลว่ามันโปรเซสเป็นดิจิตอลไอ้หน้าจอดิจิตอลเนี่ยมันทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายมากขึ้นมากกว่ามีข้อมูลอะไรให้เราดูมากขึ้นใช่แล้วเราจะเปลี่ยนความถี่ก็ได้หรือว่าเราจะเซตเกณฑ์เซตค่านู่นค่านี่มีฟังก์ชันมีฟีเจอร์ให้เราใช้เยอะกว่าเดิมอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นยุคของอนาล็อกที่คอนโทรลโดยดิจิตอลนี่คือยุค2ส่วนยุคที่3เนี่ยครับเราจะเรียกมันว่าเป็นดิจิตอลแบบ narrow bandดิจิตอล narrow band ในที่นี้เนี่ยก็เนี่ยชัวร์ QLXD ULXD คือตัวบุกเบิกอย่างเป็นทางการแล้วก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะมี Sennheiser EWD ตัวนั้นก็เป็นดิจิตอล narrow band เช่นเดียวกันซึ่งไอ้พาร์ท2กับพาร์ท3เนี่ยความแตกต่างมันจะอยู่ที่จำนวนช่องใช้งานเป็นสำคัญคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มองในคุณภาพเสียงเราไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยแต่ว่าเรื่องของจำนวนช่องการใช้งานเนี่ยฝั่งของตัวที่เป็นอนาล็อกแต่ว่ามีดิจิตอลคอนโทรลเนี่ยยุค2มันจะใช้งานได้จำนวนช่องน้อยกว่าด้วยเหตุผลก็คือมันส่งเป็น FM แล้ว FM เนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยเช่นพวก intermodulation sideband ซึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูส่วนฝั่งของดิจิตอลในปัจจุบันครับมันถือว่ามีไหมก็มีแต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะที่เราสามารถเวิร์กกับมันได้มากขึ้นอย่างสมมุติว่าชัวร์ SLXD อย่างเงี้ยมันคลุมได้2ย่านเลย694ถึง703แล้วก็748ถึง758ถ้าเกิดว่าเราคำนวณดีๆมันจะใช้งานได้สูงสุดถึง28ช่องในช่วง2ย่านเนี้ยนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเครื่องเช่าเขาถึงชอบไอตัว SLXD กันเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ราคาไม่แพงแล้วข้ามไปมา2ย่านได้สบายๆถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาไปเทียบกับฝั่งของอนาล็อกกันบ้างอนาล็อกเนี่ยมันยังไม่มีตัวไหนที่คลุมได้มีแล้วนี่ตอนนี้เรือราคาดมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองแต่เท่าที่เคยลองเจนออกมาแบบตัวหนึ่งเป็นย่านหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอีกย่านหนึ่งแล้วก็คลับไปคลับมาเนี่ยครับเราจะทำได้สูงสุดอยู่แค่ประมาณ12ตัวคือต่างกันพอสมควรเลยในกรณีที่อุปกรณ์ของคุณเป็นเกรดมืออาชีพข้างล่างหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปสูงๆหน่อยก็อาจจะเยอะขึ้นเช่นเดียวกับดิจิตอลถ้าสูงขึ้นไปอีกหน่อยมันก็ซอยช่องได้เยอะขึ้นส่วนเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่าตัว FMไม่ว่ามันจะเป็นยุคแรกหรือว่ายุค2มันเอาเสียงของคุณผ่านหัวไมโครโฟนแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็บีบเหมือนกับมีคอมเพรสเซอร์ครับอยู่ข้างในมันจะบีบลงไปอัตราส่วนเท่าไหร่ค่า attack release ยังไงช่างหัวมันไม่มีใครเคยบอกอยู่แล้วแต่พอมันบีบปุ๊บโมดูเลตกับความถี่ส่งไปที่ receiver จะขยายมันกลับขึ้นมาก็คือ expand มันกลับออกมาซึ่งในขั้นตอนพวกนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถคงความเป็นต้นฉบับของเสียงได้เท่าไหร่นักอย่างน้อยๆครับ Dynamic Range ของเสียงคือความสวิงของเสียงบางทีข้องเกี่ยวกับพวกสำเนียงด้วยถ้าเกิดว่าคุณเล่นเครื่องดนตรีที่ต่อพวกwireless อยู่แล้วคุณจะต้องเล่นโน้ตสูงหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องสายที่คุณต้องดีดตลอดเวลามีเสียง plugging ตลอดเวลาพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างแบนๆราบๆหน่อยถ้าคุณใช้ของถูกแต่ถ้าเกิดเป็นดิจิตอลเนี่ยหลายคนจะชอบบอกว่าโอ้มันเหมือนกับเป็นเสียงต้นฉบับเหมือนกับต่อสายเลยแต่เอาเข้าจริงเนี่ยครับในปัจจุบันนี้ยังไม่มีระบบ wireless ดิจิตอลตัวไหนแพงถูกขนาดไหนที่สามารถทำแบบที่เขาเคลมกันได้มันคือ marketing เพราะว่าแม้ว่ามันจะมี ADC และ DAC ขั้นอยู่ที่ตัวส่งและตัวรับเขาไม่ได้ส่งออกมาเป็น pulse code modulation อย่างที่เราคิดกันแบบเหมือนในสตูดิโอเลยเข้าอินเทอร์เฟซไปแล้วเป็นอย่างนั้นเลยไม่ใช่มันมีโคเด็กอยู่ซึ่งโคเด็กส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มักจะเป็นแบบlousy ก็คือคล้ายๆกับว่ามีการ loss ของตัวเนื้อข้อมูลไปบ้างถึงยังไงก็ตามครับ dynamic range การตอบสนองความถี่ทำได้โอเคแล้วครบถ้วนมากกว่าตัวอนาล็อกอย่างแน่นอนก็คือไม่ว่ายังไงก็ยังถือว่าคุณภาพเสียงเนี่ยยังดีกว่าฝั่งอนาล็อกก็ถือว่าดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดต้องเรียกอย่างนี้เพียงแค่ว่ามันก็อาจจะแลกมาเช่นพวก latency บ้างอะไรบ้างซึ่งอุปกรณ์ทั้ง2ฝั่งเนี่ยครับมันก็จะมีทั้งฝั่งที่เป็นขา input ก็คือพวกไมโครโฟน wireless หรือแบบ instrument wireless ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีฝั่งของตัวที่เป็น in ear ที่เป็นขาออกทีนี้การทำงานมันเหมือนกันไหมครับ in ear เนี่ยครับผมขออนุญาตยกมาสักตัวหนึ่ง ear เนี่ยครับมันจะกลับด้านกันปกติแล้วเนี่ยไอ้เครื่องแบบนี้เนี่ยมันคือเครื่องรับแต่ว่า ear ไอเนี่ยคือเครื่องส่ง
ถ้าเราสังเกตดีๆมันรับสัญญาณเข้าไปเป็นสเตอริโอซ้ายขวามันเป็น LR ทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะมีความคิดว่าโอ้แสดงว่าเราสามารถฟังเสียงแบบสเตอริโอผ่านตัวเบลแพ็กตัวนั้นที่มันสามารถปรับ LR ได้ด้านข้างเนี่ยครับมันจะมีแพนน็อบอยู่ซึ่งเราสามารถที่จะแพนได้หรือว่าในกรณีที่กูไม่ใช้เป็นสเตอริโอขอใช้เป็นดูโอโมโน2โมโนมันก็สามารถมิกซ์และเบลนด์กันได้เรื่องของ Stereo Image สำหรับ In-ear Monitor ณ ปัจจุบันตัวที่มีขายในประเทศไทยค่อนข้างตอบโจทย์ในลักษณะของการใช้เป็น2โมโนมากกว่าด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีขีดจำกัดบางอย่างที่ทำให้ Stereo Image เนี่ยมันไม่ได้แยกขาดกันเหมือนกับที่เราเคยฟังกันในตัวมิกเซอร์ตรงๆหรือว่าต่อสายเป็นเอียร์มาตรงๆซึ่งนั่นก็คือลักษณะของการส่งความถี่ออกมาหลายคนจะชอบคิดครับว่ามันเป็น L in R in เนี่ยเวลาส่งสเตอร์มามันก็ต้องมีคลื่น2ชุด4ช่อง L ช่อง R แล้วก็บิดผสมกันไม่ใช่ครับเพราะว่าความถี่ประเทศไทยมีจำกัดความถี่ในโลกนี้มีจำกัดมันจะกลายเป็นเมน1ช่องแล้วก็เป็นค่าความต่างระหว่าง2ช่องส่งมาเป็นแพ็กเกจเล็กๆอีก1ก้อนแล้วเครื่องฝั่งตัวรับเนี่ยมันจะบวกลบคูณหารเอาเองออกมาเป็นสเตอริโอที่อาจจะไม่ใช่สเตอริโอจริงๆเท่าไหร่นักแต่ว่าในปัจจุบันก็มีตัว ear monitor รุ่นแพงๆท็อปที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเขาก็เคลมแล้วว่าตัวมันเนี่ยเป็นสเตอริโอได้อย่างแท้จริงเพราะว่ามันส่งออกมาเป็นดิจิตอลพอเป็นดิจิตอลแล้วมันก็ไม่ต้องมีกระบวนการอะไรมากมายแล้วมันก็เป็นแค่แพ็กเกจข้อมูลแล้วมันก็ไปคุยกันเอาเองซึ่งตัวถูกกับตัวแพงก็แน่นอนแล้วว่าคุณภาพเสียงเนี่ยแตกต่างกันแต่จุดที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือคุณซื้อตัวแพงไปอย่างน้อยๆคุณจะสามารถนำเอาเข้าไปใช้ในงานได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นคุณไม่จำเป็นจะต้องไปขอให้ใครช่วยปิดเครื่องที่มันอยู่ในงานอยู่แล้วเพื่อให้คุณสามารถแทรกเข้าไปได้แล้วก็ในบางครั้งครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อสูงขึ้นไปยังแบบโอ้โห PSM 1,000อะไรอย่างเงี้ยแบกเข้าไปในสถานที่ที่ไหนก็ตามโอกาสที่คุณจะจูนแล้วเจอที่ลงแล้วคุณใช้งานได้เลยสูงกว่าของถูกมากๆครับผมก็มีลูกค้าในฝั่งที่เป็นนักดนตรีมืออาชีพหรือศิลปินอะไรก็แล้วแต่บางทีแบบพวกงานเฟสติวัลเนี่ยเรียกว่าทุกคนไวเลส มันมีอีกแนวคิดหนึ่งที่เขาเหมือนทีมงานเบื้องหลังเขาคิดกันคือว่าทำไมเราไม่แบบว่าเป็นระบบหับเลยเพราะว่าทุกระบบตอนนี้มันสามารถเชื่อมต่อกันเหมือนใช้ตัวสายแลนนะครับรวมเข้าระบบอย่างเช่นของชัวร์ก็จะมี wireless workbench ก็สามารถลิงก์อุปกรณ์ทั้งหมดรวมเข้ากันได้สามารถ deploy ขึ้นสแกนขึ้นอะไรก็รวมกันทีเดียวเรียกว่าเป็นการจัดการที่สะดวกมากแต่ว่าในเวลาเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเขาใช้ต่างยี่ห้อไงต้องยอมรับก่อนว่าชัวร์ wireless workbench มันเป็นเครื่องมือฟรีที่เราสามารถใช้จัดสรรความถี่ข้ามยี่ห้อได้เยอะรุ่นที่สุดณปัจจุบันแต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าเครื่องที่คุณใช้เป็นของเกรดต่ำหน่อยแต่มีอยู่ใน Workbench มันจะสามารถใช้งานร่วมกันได้จริงๆในงานสเกลใหญ่หรือว่าสเกลเล็กไม่ว่าจะสเกลใดก็ตามมันเป็นแค่เครื่องคิดเลขเฉยๆทีนี้เนี่ยเวลาที่ผมถูกถามแน่นอนแล้วว่าผมไม่ได้อยู่ในฝั่งนักดนตรีผมอยู่ในฝั่งของเครื่องเช่าอยู่ในฝั่งของละครเวทีอยู่ในฝั่งของบรอดคาสต์ซึ่งเขาจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้เป็นจำนวนมากสิ่งแรกที่เขาจะมองหาอุปกรณ์ราคาแพงก็คือจำนวนช่องใช้งานจำนวนช่องใช้งานแล้วก็จำนวนช่องใช้งานเท่านั้นเสียงดีหรือไม่มันมาครบใกล้ต้นฉบับขนาดไหนเป็นผลพลอยได้เมื่อกี้เราคุยเป็นเรื่องว่าตัวแพงๆเนี่ยครับมันสามารถมีจำนวนอุปกรณ์ที่ใช้งานเนี่ยได้เยอะมากแล้วมันทำได้ไงครับว่าตัวแพงเนี่ยมันถึงแบบมีใส่ได้เยอะกว่ากินเนื้อเค้กน้อยกว่าเป็นคำเปรียบเปรยที่ดีขออนุญาตยืมไปใช้ตลอดไปเอาอย่างนี้เลยก็แล้วกันอธิบายฟังอนาล็อกยุค2ก่อนก็คืออนาล็อกที่เราเปลี่ยนช่องได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีโพงหน้าจอให้เราใส่ฟีเจอร์ใช้ฟังก์ชันต่างๆได้แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปดูเนี่ยผมขอแจ้ง disclaimer เอาไว้ก่อนเลยว่าภาพที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจงใจโจมตีหรือว่าให้ทายผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าใดๆเพราะว่าในแต่ละ price point เนี่ยที่ผมยกมามันก็ต่าง price point กันโคตรดังนั้นมันไม่ได้แปลว่ามันเท่ากันถ้าเท่ากันคุณค่อยมาฟาดหัวผมก็แล้วกันแต่ว่าเราจะให้คุณดูตัวที่ถูกแล้วก็ตัวที่แพงรูปที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยครับก็จะเป็นคลื่นเป็น FM นะส่งมาจากด้ามไมโครโฟนของ JTS RU901G3 ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น wireless ไมโครโฟนที่เป็นของเกรดมืออาชีพละแล้วก็อยู่ในเกรดที่สามารถซื้อใช้กันได้ในงานมืออาชีพสบายๆประมาณ 20,000 กว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดเราจะเห็นเลยครับว่ามันจะมีคลื่นแฉกๆตรงกลางอันนี้เราจะเรียกว่า carrier ก็คือเป็นคลื่นที่เราเห็นจากหน้าจอนั่นแหละว่าตอนนี้เราอยู่คลื่นกี่เมกะเฮิรตซ์จูนเป็นค่าเท่านี้ก็คือไอ้แท่งนี้แหละใช่ถูกต้องทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงวงจรคลื่นวิทยุวงจรที่สร้างสัญญาณวิทยุแบบอุดมคติที่สุดแล้วเนี่ยมันจะออกมาแค่ไอยอด
ตรงกลางเท่านั้นมันจะไม่มีอะไรอย่างอื่นออกมาเลยแล้วก็เวลาที่มันมีเสียงเข้าไปเนี่ยไม่ว่ามันจะมาจากหัวไมค์หรือว่าอาจจะมาจากตัวแจ็คที่คุณใช้สำหรับเสียบเป็นไวเลสกีตาร์ไอตัวยอดคลื่นตรงกลางเนี่ยครับมันจะบานออกครับแล้วมันก็จะยุบยับไปมาอันเนี้ยก็คือการส่งสัญญาณแบบ FM แต่ในกรณีที่เราใช้ในชีวิตจริงมันไม่ได้ออกมาแค่ไอ้คลื่นยอดตรงกลางมันจะมีซ้ายขวาออกมาด้วยซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไซด์แบนด์ไซด์แบนด์เป็นผลผลิตที่เกิดจากความไม่เป็นเส้นตรงของภาคจ่ายสัญญาณวิทยุเอาแค่นี้ก็พอซึ่งถามว่าไซด์แบนด์พวกนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรก็แน่นอนแล้วว่าถ้าเรามีแค่ยอดคลื่นตรงกลางจริงๆแค่ยอดเดียวเท่านั้นเราสามารถที่จะซอยช่องอื่นลงไปใช้งานในระแวกใกล้เคียงกันได้ง่ายมากขึ้นและได้จำนวนมากขึ้นซึ่งผมจะไม่ลงลึกเรื่องของพวกอินเตอร์มอดไม่ลงลึกเกี่ยวกับพวกเรื่องของสปูเลียสอะไรช่างหัวมันซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่า JTS RU 901 G3 เป็นของเกรดมืออาชีพที่ใช้งานได้จริงในราคาช่วงประมาณ 20,000 กว่าบาทอันดับต่อไปตัวที่ผมจะโชว์ให้คุณดูเป็นไวเลสไมโครโฟนที่ราคาแพงกว่า JTS ตัวเมื่อกี้ประมาณ20เท่าอันนี้คือรูปที่ขยายเข้าไปคุณจะเห็นเลยครับว่ามันมีแค่ยอดคลื่นยอดเดียวไซส์แบนตรงนี้เห็นไหมครับมันไม่ได้หายไปนะครับแต่ว่ามันถูกกดลงด้วยการออกแบบวงจรที่รอบคอบมากๆให้มันเหลือแค่นี้ซอยแบบกระตัดข้างเรียบเลยใช่ซึ่งแน่นอนแหละว่าในเคสนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเอา Sennheiser 5200ตัวเนี้ยไปใช้ในงาน Music Festival ผมสามารถเบียดเข้าไปอยู่กับเขาได้ก็คือคนอื่นได้ค่อนข้างง่ายหรือถ้าเกิดว่าดีไม่ดีเราสามารถที่จะเปิดขึ้นมาสแกนปุ๊บหาช่องว่างลงใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปขอความร่วมมืออะไรกับใครเท่าไหร่แต่ถามว่าไอ้เคสก่อนหน้าเนี่ยที่เป็น JTS เนี่ยมันใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้แค่ว่าขอบเขตมันคนละแบบเท่านั้นเองเรียกว่าต้องมีคนจัดการแล้วก็แน่นอนแล้วว่ามันไม่ใช่พวกเราทุกคนจะมีปัญญาซื้อไวเลสไมโครโฟนตัวละหลายแสนดังนั้นเวลาที่คุณไปเล่นในงานพวกอะไรก็ตามที่เขามีไวเลสเป็นจำนวนมากอย่างน้อยๆครับไปถามมอนิเตอร์เอนจิเนียร์หรือไปถาม RF เขาก่อนว่ามีช่องไหนให้คุณเข้าไปใช้ได้บ้างอย่าเพิ่งเปิดขึ้นมาก็แล้วกันโดยเฉพาะเอียร์มอนิเตอร์นะครับในฝั่งของดิจิตอลบ้างดิจิตอลนี้เนี่ยครับต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่ามันจะมีความแตกต่างกันกับฝั่งอนาล็อกเวลาที่เราดูในฝั่งของอนาล็อกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด3ต่อที่โผล่ขึ้นมาเวลาที่เราเอามาจูนหลายๆช่องเรียงต่อกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเป็นเสี้ยนเล็กๆอยู่ที่ก้นเขาจะเรียกกันว่า intermodulation ซึ่งมันจะไม่ใช่ประมาณว่าโอ้1ช่องเนี่ยต่อ1เมกสมมติว่า1ช่องต่อ1เมก9เมกะเฮิรตซ์ก็ใส่ได้9ช่องถ้ามันเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงได้ก็คงจะดีแต่เอาเข้าจริงมันไม่ได้ครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราเอาตัวส่งอย่างเงี้ยมาจูนความถี่แล้วก็อยู่ใกล้กันพอมันปฏิสัมพันธ์กันมันเกิดเสี้ยนขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วมันก็จะทำให้เราใช้งานได้น้อยลงเยอะตัวถูกๆแบบราคาแค่10,000ต้นๆเนี่ยมันจะใช้งานในพื้นที่ประมาณ8ถึง9หรือว่า10เมกะเฮิรตซ์ได้อยู่ที่ประมาณ6ตัวแล้วก็มันจะเริ่มมีความเสถียรน้อยลงประมาณสัก7หรือว่า8ตัวขึ้นไปคุณอาจจะใช้งานแล้วเนี่ยมีอาการคลอกแคลกคลืดคลาดหรือว่าอาจจะมีฟอสแฟตได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวละ500,000ก็แน่นอนคุณจะซอยลงไปได้แบบประมาณสักน่าจะเกิน 12-13 ตัวได้สบายๆซึ่งนี่แหละครับก็คือประโยชน์หลักของการซื้อของแพงแน่นอนแล้วว่าหลายคนก็จะไม่ได้ซื้อถึงตรงนั้นนะครับดิจิตอลเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างนึงอย่างสิ้นเชิงส่วนดิจิตอลนี้เนี่ยครับเรื่องของการส่งออกอากาศเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันจะไม่ได้ใช้ FM อีกต่อไปมันจะใช้สิ่งที่เรียกว่า ASK หรือว่า PSK ก็แล้วแต่เลยว่าเขาหรือว่าผู้ผลิตเนี่ยมันออกแบบวงจรให้มันส่งยังไงมากกว่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวชัวอะไรสักอย่างน่าจะเป็น SOXD SOXD ในที่นี้เนี่ยตอนนี้มันเป็น2ช่องครับเราจะเห็นเลยว่ามันจะไม่ใช่แหลมๆละมันจะเป็นคางหมูซึ่งคางหมูพวกนี้เนี่ยครับมันจะไม่ได้ขยับไปขยับมาเวลาที่มีเสียงเข้าไปเหมือนกับ FM แล้วนะมันอยู่ของมันอย่างนั้นคงที่แล้วก็ดิจิตอลเนี่ยเราแทบที่จะสามารถเอาตัวคลื่นข้างๆเอามาวางเรียงต่อกันได้เลยแบบนี้อย่างตัว Sennheiser EWD ที่เพิ่งเปิดตัวไปเขาก็การันตีว่าสมมุติว่าช่องที่1เนี่ยคุณจูน800ช่องที่2เนี่ยคุณเว้นไป600กิโลเฮิรตซ์คุณลงได้เลยใช่ครับตอนนี้ส่วนใหญ่ wireless microphone ที่เป็นดิจิตอลจ๋าเลยนะไปถึงคลื่นทั้งหลายเนี่ยมันทำแบบนี้ได้หมดแล้วนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆคือเมื่อเราเอาช่องมาวางใกล้ๆกันแบบนี้ noise floor มันจะเพิ่มขึ้นถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้
แต่มันก็จะมีความเสถียรน้อยลงแต่ความเสถียรน้อยลงของอุปกรณ์ดิจิตอลเนี่ยที่มันเป็นพวก ASK PSK พวกนี้เนี่ยมันมีผลต่อเสียงน้อยกว่าซึ่งมันก็จะมีแค่มิวกับไม่มิวไม่มีเสียงรบกวนอื่นใดเข้ามาเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นแค่ข้อมูลที่ส่งออกอากาศไปนั่นเองครับแล้วก็ในกรณีของพวกฝั่งISM band ซึ่งเป็นดิจิตอลเหมือนกันอันนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าหน้าตาของคลื่นเนี่ยส่วนตัวที่เคยเปิดมันก็ใกล้ๆกันเพียงแค่ว่าอย่างกรณีของเนี่ยอันนี้ที่ผมใช้อยู่ Rode ที่เป็น Wireless Pro ตัวนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ออกอากาศอยู่ในย่าน 2.4 กิกซึ่งตัวของมันเนี่ยรวมไปจนถึงตัวที่เป็น 2.4 ส่วนใหญ่ด้วยมันจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า frequency hopping คือมันจะไม่ได้อยู่ที่ความถี่ใดความถี่หนึ่งตลอดเวลามันจะกระโดดไปกระโดดมาตลอดเวลาเพราะว่าผู้ผลิตเขาเข้าใจดีว่าไอ้ญาติที่ใช้อยู่เนี่ยมันมีโทรศัพท์มือถือ access point Wi-Fi วิ่งไปวิ่งมาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นมันจะไม่ได้อยู่ที่ความถี่ใดความถี่หนึ่งตลอดเวลาแต่ more or less มันก็จะหน้าตาคล้ายๆกันช่วงก่อนนั้นมันจะมีกระแสตัวนี้ครับ Benux B8 In-ear เนี่ยที่บอกว่ามันทำขึ้นแบบ hopping จริงๆต้องบอกว่าไอ้พวก wireless 2.4 อุปกรณ์ส่วนใหญ่มัน hopping หมดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว X-Wide เนี่ยนะที่เราเคยเห็น X-Wide U4 เนี่ยออกมานานมากแล้วมันก็ hopping เหมือนกันหรือจะเป็นตัวชัว GLXD ก็ hopping เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรียกว่าอุปกรณ์ที่เป็น 2.4 เนี่ยมันกระโดดหาคลื่นอยู่แล้วแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าค่ายไหนเนี่ยจะทำได้เนียนกว่ากันซึ่งของพวกนี้เนี่ยถามว่าใช้ในงานมืออาชีพได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมถ้าเกิดว่าคุณไปใช้ในสถานที่ที่แบบมันมีคลื่น Wi-Fi อยู่น้อยหน่อยเช่นคุณไปใช้ที่สมมุติว่าโดมหลังคาในโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งที่อยู่นอกเมืองอะไรอย่างนี้คุณจะใช้งานได้สบายๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปๆอย่างพวกชัว GLXD หรือว่าอาจจะเป็นพวกอย่างนี้หรือว่าอาจจะเป็นX-Vive หรือว่าอาจจะเป็น Nu X คือใช้งานได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ในที่ที่มันน่าหนักใจเช่นในห้างปาร์คพารากอน อันนั้นเนี่ยคือผมบอกเลยนะโยนทิ้งไปแล้วเอาพวก UHF หรือว่าถ้าเกิดว่ามันมี VHF ที่เป็นของเกรดมืออาชีพมาใช้คุณใช้แบบนั้นไปคุณจะสะดวกกว่าคือขนาดลานปาร์คเนี่ยอย่าว่าแต่ Wi-Fi เลย UHF เนี่ยแทบใช้กันไม่ได้เพราะว่ามันมีเต็มไปหมดเลยครับในระแวกนั้นและที่สำคัญคือในประเทศไทยเนี่ยที่ไหนก็ตามที่มันอยู่ใกล้กับเสาส่งทีวีดิจิตอลก็จะโดนเบียดหนักมากซึ่งก็ลานปาร์คแล้วก็ใบหยก2มาอยู่ชิดกันแค่นั้นเองครับโอกาสที่จะใช้งานอุปกรณ์ราคาถูกที่นู่นเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนิดนึงก็ดังนั้นให้คิดซะว่าเป็น location base ก็แล้วกันแต่ที่แน่ๆตัวเนี้ยพวก ISM band ที่มัน hopping ได้เนี่ยโอกาสที่มันจะบินก่อนจะบ้านจะสูงแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้คุณภาพเสียงก็จะใกล้เคียงกับพวกดิจิตอลยุค3นั่นแหละก็ตามนั้นสำหรับคนที่อยากจะรู้นะครับว่าไอตัว wireless microphone ที่เป็น analog แบบเนี้ยที่มันจูนคลื่นความถี่ได้เนี่ยทำไมมันถึงไม่สามารถที่จะจูนเข้าไปได้ง่ายๆซอยช่องลงไปได้ง่ายๆตอนนี้ครับผมมี2ด้ามอยู่ในมือก็คือด้ามที่1เนี่ยครับเป็นสวิตช์ออดิโออันนี้ก็คือราคาเริ่มต้นเลยแล้วก็ในมือผมอีกอันเนี่ยครับก็จะเป็นชัว BLX ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ของแบรนด์แต่ถามว่าราคามันห่างกันไหมก็ห่างกันประมาณนึงแต่เราก็จะมาดูกันครับว่าในฝั่งของคลื่นวิทยุเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแล้วก็เมื่อมันมาอยู่ใกล้กันหรือปฏิสัมพันธ์ร่วมกันมันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ครับผมจะลองเปิดสวิตช์ออดิโอดูก่อนนะครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าสวิตช์ออดิโอเนี่ยถ้าเรามองผ่านๆมันก็จะเป็นไมโครโฟนที่ใช้งานได้ไอตัวยอดคลื่นที่เป็นแคริเอร์ครับมันก็อยู่สูงสุดแต่เราก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีไอเส้นอะไรแปลกๆอยู่ที่ด้านขวาด้วยซึ่งพวกนี้เนี่ยครับมันก็จะเกิดได้จากหลายอย่างแต่ก็เอาเป็นว่าอันนี้คือสวิตช์ออดิโอผมบอกก่อนนะว่าแม้ว่ามันจะเป็นของแบรนด์แต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าหัวไมค์มันแพงข้างในมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ว่ามันอาจจะแบบคุณภาพดีตามแบรนด์เพราะว่าอันนี้ก็หัวเบต้า 58A แหละมันก็คือหัวแพงถ้าตีว่าไมค์ก็ประมาณ 7,000 ละเบิร์ดขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างอยู่บ้างนะครับซึ่งอันดับที่1ก็คือส่วนที่เป็นขอบเขตของ noise floor ตรงนี้ของเดิมเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นย่านกว้างมากกว่านะครับแล้วก็ตัวชัวร์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำได้แคบกว่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมถือเราก็จะเห็นว่ามันมีข้างๆเหมือนกันซึ่งอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันกวนมาจากในห้องละเพราะว่าเมื่อกี้ผมใช้ด้ามแรกของสวิตช์ออดิโอก็ขึ้นอยู่ในจุดเดียวกันเช่นเดียวกันใกล้ๆกันเลยดังนั้นเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ร่วมกันแต่เราก็จะเห็นว่าโอเคทั้ง2ด้ามเนี่ยถ้ามองผ่านๆก็คือไม่ได้ห่างกันมากมายทีนี้ครับเมื่อผมเอาด้ามนี้เปิดขึ้นมาด้วยแล้วเมื่อผมเอาด้ามมาชิดกัน
คุณจะเห็นเลยครับว่ามันมีเสี้ยนโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเลยครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการปฏิสัมพันธ์กันทางคลื่นวิทยุระหว่างตัวส่งคลื่นวิทยุ2ตัวเขาเรียกกันว่า intermodulation แล้วก็ไอ้พวกเสี้ยนเหล่านี้เนี่ยครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะจูนช่องอื่นๆใดๆลงมาทับได้เพราะว่าถ้าทับแล้วมันก็จะเป็นสัญญาณที่เป็น ghosting ซึ่งเกิดจากไอ้2ตัวเนี้ยมันมารวมกันแล้วก็ผสมปนเปกันไปมันจะทำให้ชีวิตของเราลำบากมากแต่ในฝั่งของดิจิตอลเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงดิจิตอลเนี่ยเปิดขึ้นมามันก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็ปะเข้าไปได้เลยแค่ noise floor มันจะสูงขึ้นซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นทั้งข้อดีแล้วก็อาจจะเป็นความท้าทายเพราะถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้ดิจิตอลมาก่อนแล้วคุณเผลอทำแบบเดียวกับอนาล็อกซึ่งมันเป็นของเก่าแก่มาตั้งแต่หลายทศวรรษคุณอาจจะเจ๊งกระบงได้แต่โดยหลักแล้วเนี่ยมันจะเป็นเท่านี้ยิ่งมากจำนวนเครื่องส่งสัญญาณขึ้นไปเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมี intermodulation มีการปฏิสัมพันธ์มากขึ้นเท่านั้นและถ้าเกิดว่าตัวส่งเอามากำรวมกันเท่าไหร่ไอ้คลื่นเหล่านั้นก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณไปดูตามพวกคอนเสิร์ตหรือว่าพวกมิวสิกเฟสติวัลบางครั้งคุณอาจจะเคยเห็นเขาจะใช้เทปกระดาษนะครับตีเป็นตารางบนโต๊ะแล้วเอาไมค์มาวางซึ่งแยกห่างกันประมาณ1ฟุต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 เพื่อป้องกันไม่ให้อินเตอร์มอดพวกนี้มีความแรงเกินไปจนมันอาจจะเบียดเข้าไปที่ช่องอื่นนั่นเองเทคนิคพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่หลากหลายวิธีเล่นได้หลายท่าซึ่งจะขอไม่ลงลึกในโอกาสนี้สำหรับเอียร์หลายคนน่าจะอยากรู้ว่าเอียร์เนี่ยเวลามันโผล่เข้าไปไอตัวสเปกตรัมหรือว่าตัวเครื่องรับที่เป็นเวลแพกเนี่ยมันมองเห็นอะไรก็แน่นอนแล้วว่าการที่ผมเอาตัวสเปกตรัมมาโชว์ให้คุณดูเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีใช่ไหมครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นของพวกนี้นะตอนนี้ครับผมจะลองเอามาลองสัก2รุ่นที่1เนี่ยครับอันนี้สวิตออดิโอเล็กดีจังเลยอะราคาเท่าไหร่อะอันนี้ 15,900 บาทอะสเตอร์เฮ้ยนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะสาบานได้ไม่ได้ไทยอินนะคือแบบเฮ้ยเล็กดีอันนี้คือตัวส่งครับซึ่งตอนนี้ตัวส่งเนี่ยมาส่งออกอากาศอยู่สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือผมก็จะเอาสายโคแอกมาสักเส้นหนึ่งผมจะเสียบเข้าไปที่ตูดของมันก็ตัวรูปคลื่นเนี่ยก็ค่อนข้างโชว์อยู่นะครับว่ามันไม่ใช่รูปคลื่นที่เป็นตัวยอดแหลมไม่ได้เป็น FM แน่นอนแล้วก็เป็นคางหมูเพียงแค่ว่าคางหมูอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคางหมูที่ค่อนข้างแปลกตานิดนึงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าผมไม่เห็นว่าเขาโมดูเลตด้วยวิธีไหนแต่ถ้าเรามองดีๆเนี่ยก็คือเนี่ยตัวดิจิตอลเนี่ยฐานของมันจะกว้างกว่าตัวอนาล็อกแต่อย่างที่บอกมันก็พอที่จะเอามาวางซอยๆใกล้ๆกันได้บ้างแล้วก็ทำให้ได้ช่องมากกว่าฝั่งของตัวอนาล็อกเดิมๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับคนที่มองว่าดิจิตอลเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่ามันง่ายจูนวางได้เลยก็ใช่แต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดอยู่จนกระทั่งเมื่อมันเข้ามาเยอะๆแล้ว noise มันเพิ่มขึ้นเมื่อนั้นเนี่ยเบลแฮกมันจะรับไม่ได้อย่างตัวนี้เนี่ยคือใช้งานได้พร้อมกันมากที่สุดในกี่ชุดที่ผมเคยลองคือ6ชุดซึ่ง6ชุดในกรณีนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นปัญหาของอินเตอร์มอดเสียอย่างเดียวละมันน่าจะเป็นเรื่องของ noise ที่มันยกขึ้นมาจากอินเตอร์พอร์ตนั้นๆจนทำให้เราเนี่ยใช้งานได้จำกัดนะครับมันก็ไม่ได้สวยหรูแต่ว่าถ้าเราเทียบกับพวกอนาล็อกเนี่ยโอกาสที่เราจะใช้6ได้ในช่วง9เมกะเฮิรตซ์ส่งเป็นสเตอริโอมันก็ค่อนข้างท้าทายมากๆเช่นเดียวกันซึ่งก็จะมีแค่เฉพาะอย่างพวก Sennheiser IEMG4 ตัวละ 40,000 ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีพวกชัวร์900ขึ้นไปพวกนั้นแหละถึงจะใช้ได้ทีนี้อันดับต่อไปครับเรามาดูตัวชัวร์300ก็ได้อย่างชัวร์300อันนี้เนี่ยก็เป็นของแบรนด์แล้วนะตัวนี้น่าจะราคา 20,000 ปลายใช่ไหมครับ 20,000 ปลาย 30,000 ต้นขึ้นอยู่ว่าชุดหูฟังเราเลือกแบบไหนโอเคซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นย่านความถี่เดียวกันเนาะโอเคเราจะลองเสียบดูนะครับตอนนี้ครับสิ่งที่คุณเห็นอยู่ก็คือชัวร์ PSM 300อันเนี้ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันเป็นคลื่นแบบอนาล็อกแล้วก็ถ้าเราดูดีๆเนี่ยครับช่วงที่เป็น noise floor พวกเนี้ยค่อนข้างที่จะเรียบเลยล่ะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของสินค้าแบรนด์อยู่แล้วเพราะว่ากว่าที่เขาจะ research development ออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยเขาใช้เวลาแล้วก็เขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรใช้ต้นทุนค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าผมจะลองขยับความถี่มันออกมาสักครู่หนึ่งไม่เป็นไรเราขยับจากตรงนี้ก็ได้ไปที่740อันนี้ถือได้ว่าเป็นระบบ in-ear monitor ไร้สายแบบอนาล็อกที่ราบเรียบสวยงามแล้วถ้าเราสังเกตดีๆครับฐานเนี่ยมันมีเห็นไหมฐานมันมีหน้าผาแสดงว่าตัวนี้เนี่ยก็คือทุกความถี่ที่มันสร้างออกมาเนี่ยมันมีภาคฟิลเตอร์หรือว่าเซอร์คิวเลเตอร์หรืออะไรสักอย่างอยู่ข้างในที่จำกัดการกวนแล้วก็สร้าง noise floor
ได้อย่างเห็นผลอันเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ว่าพวกเอียเนี่ยทำไมเวลาอยู่ในเวทีใหญ่ๆเขาถึงใช้ของแพงกันจะไม่มีนักแสดงหรือว่าศิลปินคนไหนที่จะไม่ได้ใช้ของแบบที่ไม่ใช่ของแบรนด์อย่างพวกเซนไฮเซอร์ชัวหรืออะไรเลยเพราะว่าเอียเนี่ยเวลาที่มันเอาไปใช้ผสมโรงกับชาวบ้านมันจะสร้างปัญหามากกว่านั่นเองแต่ว่าไอเซียนตรงนี้เนี่ยคิดว่าแม่งน่าจะเกิดจากอะไรสักอย่างในห้องนี้แล้วแหละที่มันแตะหมดมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากอะไรนะฮะแต่ว่ามันก็มากับเราอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าโอเคก็ช่างหัวมันก็แล้วกันแต่มันคงเป็นเพื่อนเราแล้วล่ะหรือมันอาจจะเกิดจากอะไรสักอย่างที่มันเข้ามาผสมกับตัวสเปกตรัมผมก็ได้ซึ่งเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้แต่ถ้ามันอยู่อย่างนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโกสติ้งละไม่ใช่อินเตอร์มอดแต่ทีนี้เราก็จะเห็นเลยว่า PSM 300เนี่ยมันก็เป็นสเตอริโอแต่มันก็มีคลื่นแค่ยอดเดียวเห็นไหมครับไอ้ก้อนนี้เราทิ้งไปนะแต่เราก็ยังเห็นคลื่นอยู่แค่ก้อนเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันส่งก้อนหนึ่งที่มันเป็นตัวรวมของ LR แล้วก็ส่งอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นผลต่างของ L และ R นั้นมาแล้วก็ตัว receiver เนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันดิจิตอลนะเนาะแต่ในตัวของมันเนี่ยครับมันจะมีขั้นตอนในการแหกมันออกมาแล้วก็กลายมาเป็นสเตอริโอแต่อย่างที่บอกมันไม่ใช่สเตอริโอของจริงเพราะว่ามันไม่ได้ส่ง L กับ R แยกก้อนออกมามันส่งมาเป็นก้อนเดียวบวกกับข้อมูลอะไรบางอย่างแค่นั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือสำหรับหลายคนที่ถามว่าแล้วทำไมในปัจจุบันนี้เนี่ยพวก ear monitor ที่มันเป็นดิจิตอลมันถึงน้อยก็หลักๆเลยคือ latency เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญคืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมจะยกตัวอย่างเชิงตัวเลข1มิลลิเซคันด์หรือว่า1มิลลิวินาทีในอุณหภูมิประมาณสัก25องศาเนี่ยมันคือระยะทางประมาณ1ฟุตทีนี้ครับ in-ear monitor ซึ่งมันเป็นดิจิตอลเนี่ยมันก็มี latency เหมือนกับ wireless mic ดิจิตอลมันก็มี latency ถ้าเกิดว่า latency เนี่ยมันต่ำกว่าประมาณ5มิลลิเซกทั้งระบบนะก็คือเต็มลูปเลยเช่น wireless mic คุณมี latency mixer คุณมี latency processor คุณมี latency ear คุณมี latency ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า5มิลลิเซกคนส่วนใหญ่จะอยู่รอดกับมันได้เพราะมันก็จะคล้ายกับตอนที่คุณเนี่ยยืนอยู่หน้าลำโพงมอนิเตอร์ไงห่างกันประมาณนั้นใช่ครับเพราะว่าลำโพงมอนิเตอร์เนี่ยมันอยู่หน้าคุณมันเฉียงขึ้นมาที่หัวคุณเนี่ยมันก็จะประมาณ1.50 เมตรหรืออะไรอยู่แล้วอันนั้นคือจุดที่เขาเรียกว่าเซฟโซนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนส่วนใหญ่จะรอดนะบางคนเนี่ยระยะแบบแค่นั้นหรือบางคนเนี่ยแค่หน่วงประมาณแบบ 2-3 มิลลิเซกเนี่ยเขาก็อ้วกได้แล้วคนที่เป็นนักร้องหรือว่าเป็นคนที่เล่นเครื่องเป่าหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องปั้นปากครับแล้วก็ต้องให้โน้ตออกมาด้วยเนี่ยอันนี้จะมีปัญหามากดังนั้นมันจึงเป็นสาเหตุที่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย in-ear monitor wireless ที่มันเป็นดิจิตอลล้วนเขาถึงไม่ค่อยทำออกมาเพราะว่าปัจจุบันนี้ทำออกมาเนี่ย latency ที่ต่ำที่สุดที่ผมเคยเจอคือประมาณ 1.8 มิลลิเซกนี่คือเร็วจัดๆแล้วเร็วที่สุดแล้วก็ยังตกอยู่ประมาณแบบเกือบ60 เซนอยู่ดีเนาะจากลำโพงมอนิเตอร์ซึ่งคือแค่ขาเดียวด้วยนะนี่นับแค่ขาออกจากมันยังไม่นับแบบเข้ามิกเซอร์มาจากอะไรอย่างนี้นะครับมีการแปลงแซมเปิลเรทกี่ครั้งอันนี้ก็ยังไม่นับ 1.8 เนี่ยไม่ใช่แบรนด์อย่าง Sennheiser หรือ Shure ด้วยมันคือแบรนด์ที่ขึ้นไปอีกอย่างเช่นพวก Electrosonic Duet หรือว่าเป็นพวก Wisecom พวกนั้นซึ่งแบบอยู่นอกลีกของคนไทยอย่างแท้จริงผมบอกก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยประสงค์ที่จะใช้ in-ear monitor ที่เป็นสเตอริโอแยกมิติซ้ายขวาอย่างชัดเจนสิ่งเดียวที่คุณทำได้ครับถ้าคุณต้องการไร้สายนะคุณก็ต้องไปดิจิตอลอยู่ดีเพราะว่าดิจิตอลเนี่ยมันส่งข้อมูลมาเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวมันก็แหกให้คุณเองมันไม่ได้แบบส่งไอ้นู่นไอ้นี่มามุบมิบนี่หน่อยเหมือนกับฝั่งอนาล็อกเขานะครับอย่างกรณีของไอ้ตัวสวิตช์ออดิโอเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นดิจิตอลแบบดิจิตอลทั้งเชนจริงๆผมเชื่อว่า Stereo Image มันจะฟังแล้วโอเคกว่า PSM 300 ซึ่งเป็นอนาล็อกอย่างนี้ก็จะมีการวัดกันอีกนั้นด้วยที่ว่าตัวคอนเวอร์เตอร์มันเนี่ยตอนมันแปลงมันได้สักเท่าไหร่เรื่องของคอนเวอร์เตอร์เนี่ยผมต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญมากเมื่อเราขึ้นไปอยู่บนเวทีเพราะว่าตอนที่เราขึ้นไปอยู่บนเวทีเนี่ยเราไปเจอกับสภาพ noise สัญญาณรบกวนเสียงรบกวนที่มันเต็มไปหมดแม้ว่าเราจะใส่เอียนแน่นขนาดไหนคุณจะใช้คัสตอมโมหรือไม่เนี่ยยังไงคุณภาพของ ADC DAC มันจะแทบมาลายหายไปเพราะเราไม่ได้อยู่ในที่ที่มันเงียบสงัดซึ่งเวลาที่เขาใช้ ADC DAC พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับเขาจะใช้ในลักษณะที่ทำยังไงให้ latency จากการแปลงไปแปลงกลับเนี่ยน้อยที่สุดเป็นสำคัญแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆอย่างตัวเนี่ย Switch Audio เนี่ยตัวเมนูของมันคุณจะทำอะไรกับมันไม่ได้มากเพราะว่าในทุกขั้นตอนของการประมวลผลสัญญาณเสียงมันก็จะมี latency เพิ่มขึ้นตามลำดับดังนั้นอย่าไปคิดมากนะว่าโอ้ปรับอันนู้นปรับอันนี้ก็ไม่ได้แค่ส่ง high ส่ง low ปรับความถี่ได้อย่างเดียวปรับโหมดได้ปล่อยเขาไปเหอะแต่จริงๆข้อจำกัดอย่างถ้ามันเป็นสเตอร์นะครับ latency เนี่ย
ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก9มิลลิเซกบวกๆเลยจริงๆก็เป็นแทบจะทุกค่ายนะทีนี้ผมรบกวนถามคุณทอยทีครับว่า ครับ ไอ้ตัวเนี้ยไหนๆเราก็พูดถึง latency ละ latency ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณ9จุดกว่า โอเคดังนั้นเนี่ย มิลลิเซก ถ้าเกิดว่าคุณน่ะใช้สำหรับขึ้นแสดง แล้วถ้าคุณไม่ได้เป็นนักร้อง ไม่ได้เป็นคนเป่าเครื่องเป่าทั้งหลายที่คุณต้องปั้นรูปปากแล้วก็ต้องออกโน้ตเนี่ยคุณจะสามารถอยู่รอดกับมันได้10มิลลิเซกเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดที่ยอมรับได้ที่คุณยังไม่หลุดจังหวะเท่าไหร่นักแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักร้องคุณเป็นคนที่เป่าเครื่องเป่าให้มาลองฟังด้วยตัวเองก่อนซื้อแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณอยู่กับมันได้ไหมอย่างบางคนอาจจะไม่รู้สึกเลยก็ได้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยซาวโคตรดีเลยเมื่อเทียบกับของอนาล็อกทั้งหลายแล้วก็ซื้อไปเลยก็ได้แต่บางคนอาจจะฟังแล้วทำไมยิ่งร้องยิ่งคลื่นไส้อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับก็คือดิจิตอลณปัจจุบันนี้คือดาบสองคมสำหรับฝั่งของ in-ear monitor แล้วยิ่งเอาไปปนกับพวก wireless digital mixer digital ด้วยก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับ ear ที่เป็นดิจิตอลก็คือเรื่องของการตอบสนองความถี่การตอบสนองความถี่เนี่ยคือผมจะไม่ได้พูดถึงสวิตช์ I/O นะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นสเปคเขาแต่ถ้าเราพูดถึงตัว ear monitor ที่มันเป็นของเกรดมืออาชีพแล้วก็อยู่ตลาดบนเนี่ยพวก Electro M2 อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความคงที่ทั้งในเรื่องของความดังความถี่แล้วก็เวลาดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถคาดหวังเรื่องของ transient เสียงเครื่องเคาะสำเนียงการเล่นได้มากกว่าอนาล็อกซึ่งมันจะเป็นวงจรcompressor แล้วก็ expander ที่เราเรียกกันว่า compander นั่นแหละแล้วก็อาจจะมีอยู่หลายกรณีเช่นเดียวกันที่ตัวอนาล็อกเนี่ยครับมันจะตอบสนองความถี่ไปได้ไม่ไกลเท่ากับตัวดิจิตอลในหลายกรณีนะอย่างกรณีของ PSM 300เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะสุดอยู่ที่ประมาณ 15K 15K เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่พอดีพอเหมาะแล้วล่ะคุณร้องเข้าไปสอเสือซอโซ่ก็ยังออกมือกลองอาจจะงุนงิดบ้างตอนตีฉาบแฉเพราะว่ามันจะห้วนหายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มือกลองเขาก็ใช้เป็นสายอยู่แล้วเขาไม่ได้แคร์อะไรกันมากมายสาเหตุที่ตัวนี้เนี่ยมันต้อง roll off ที่ประมาณ 15K เนี่ยเป็นเพราะว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกกันว่า MPX คือมันจะเป็นไซส์โทนเอาเป็นว่าเขาจะใช้ความถี่หลังจากนั้นเป็นต้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งแถว 19K เนี่ยเป็นตัวแบ่งสเตอริโอซ้ายขวาไงมันจะเป็นกลไกข้างในที่จะทำให้ตัวเบลแฮกเนี่ยสามารถรับรู้แล้วก็ส่งสัญญาณที่มันประมวลผลเสร็จให้มันใกล้เคียงกับความสเตอริโอต้นฉบับที่สุดก่อนที่จะเข้าระบบของมันมานั่นเองแต่ในกรณีของดิจิตอลเนี่ยอันนี้อย่างที่บอกผมยังไม่แน่ใจเรื่องของสเปคแต่ว่ามันควรที่จะไปได้ไกลกว่าเสียงแหลมความกรุ้งกริ้งรายละเอียดก็จะมากกว่าโดยที่คุณก็จะเสียเรื่องของ latency ไปบ้างอย่างที่บอกนะครับลองให้เรียบร้อยก่อนซื้อเสมอจริงพูดถึง latency นะครับมันมีรวมไปถึงฝั่ง input ด้วยเนาะซึ่งฝั่ง input เนี่ยผมเข้าใจว่ามันคงเร็วกว่าในฝั่งขาออกที่เป็น stir อย่างนี้ไมโครโฟนไร้สายที่เป็นดิจิตอลอย่าง Shure QLXD ก็จะอยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับอยู่ที่ประมาณ3มิลตัว Sennheiser EWD ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้อยู่ที่ประมาณปลายเกือบน่าจะ2มิลประมาณนั้นซึ่งถือได้ว่าในช่วงราคานี้เนี่ยเร็วที่สุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นที่คละคลุ้งกันไปอีกก็พวกแบรนด์จีนบางแบรนด์อะไรงี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ4มิลหรือ5มิลขึ้นไปละส่วนมิกเซอร์เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงของที่แบบเป็นเกรดที่เป็นแบรนด์ที่เรารู้กันตีว่าสมมติ Yamaha DM3 อะไรอย่างนั้นเนี่ยขาเข้าตอนที่มันโดน ADC ก็ประมาณ1มิลประมาณ 0.9 นั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะครับ1มิลหน่อยๆหรือว่าอาจจะเป็น1มิลก็ได้แล้วก็ในช่วงที่มันเป็น AD ออกมาเป็นอนาล็อกเนี่ยมันก็จะโดนอีกประมาณ1มิลซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยมันจึงเป็นสาเหตุไงว่าทำไมระบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆเขาจึงพยายามคงให้สัญญาณมันอยู่ในรูปของดิจิตอลให้หมดจนถึงปลายทางจริงๆก็คือวิ่งดิจิตอลทั้งระบบเลยเจอไงทีก็ออกลำโพงแล้วใช่เจอทีออกลำโพงแล้วอาจจะใช้ AVB ใช้ดันเต้ใช้อะไรก็ว่ากันไปแต่อย่าแปลงมันเข้าออกสังเกตเห็นจากตัวพวก wireless mic กับ wireless in ear เงี้ยครับมันมีเสาที่ลักษณะไม่เหมือนกันอย่างตัวพวกใหม่ครับ input มันจะมีเสา2เสาใช่ไหมแต่ตัวที่เป็น in ear พวกนี้ครับมีเสาเดียวมันต่างกันยังไงครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของการกระจายของคลื่นถ้าเราบอกว่าสถานการณ์ที่คลื่นจะเสถียรและนิ่งที่สุดในมุมมองของสภาพแวดล้อมนะครับเราจะพูดถึงที่โล่งอย่างสมบูรณ์ที่ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆเลยในกรณีนั้นเนี่ยwireless 1 ตัวมันจะไปได้ไกลเท่าที่มันควรจะไปไกลได้ตราบใดที่เครื่องส่งและเครื่องรับยังมองเห็นก็อยู่ในระดับสายตาแต่ว่าเมื่อเราเนี่ยมาทำงานในที่ที่แบบมันเป็นที่ปิดที่ร่มหรือว่าอาจจะเป็นกึ่ง indoor outdoor สิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับก็คือสมมตินะว่าอันนี้คือ body pack wireless guitar สมมติเวลาที่คลื่นเนี่ยมันส่งออกมาอันนั้นก็ได้ครับอันนี้หน้าตาคุ้นเคย
โอเค Sound Vision เวลาที่คลื่นมันส่งออกมาเนี่ยสมมุติว่าผมมีเครื่องรับอยู่อีกด้านหนึ่งของห้องมันจะมีคลื่นที่วิ่งไปหาเครื่องรับตรงๆเขาเรียกว่า direct wave ก็ง่ายๆเหมือนกับ direct sound ในฝั่งของงานเสียงแล้วก็จะมีคลื่นที่มันสะท้อนไปมาตามพื้นผิวต่างๆของห้องก็เป็น reflect wave ก็เหมือนกับ reflect sound เสียงสะท้อนทีนี้เนี่ยครับเมื่อมันเข้ามาถึงตัวรับเนี่ยที่หน้าเสาเวลาที่คลื่นที่มันเป็น direct วิ่งมาถึงเมื่อเทียบกับระยะเวลาที่คลื่นมันสะท้อนมาเป็น10เป็น100ครั้งแล้วมันก็วิ่งมาถึงเนี่ยมันจะเกิดการบวกลบหรือว่าเสริมหรือหักล้างกันทางเฟสเหมือนกับซาวเลยเป็นเสียงเลยใช่เพียงแค่ว่ามันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้นเองถ้าสมมติว่าที่หน้าเสาของเครื่องรับใดๆมันดันหักล้างกันเกินขอบเขตหนึ่งประมาณหนึ่งเราละเอาไว้มันก็จะทำให้เสาหรือว่าสายอากาศต้นเนี้ยของเครื่องรับเครื่องเนี้ยมันจะรับสัญญาณได้อ่อนเกินไปแล้วมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของความเสถียรได้ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็เข้าใจดีเขาก็เลยบอกว่างั้นโอเคเครื่องรับฉันใส่มา2เสาโดยให้ทั้ง2เสาเนี่ยมีความห่างกันอย่างน้อยๆครับก็คือประมาณแลมด้าส่วน4คือความยาวคลื่น1/4ของประมาณ1/4แลมด้า 25% ของความยาวคลื่นซึ่งละเอาไว้เราไม่จำเป็นจะต้องรู้ทีเนี้ยพอมันห่างออกไปประมาณนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับอยู่คนละจุดละดังนั้นการหักล้างหรือว่าเสริมกันที่เกิดขึ้นกับเสาต้นหนึ่งเมื่อห่างกันมาอีกแค่นิดเดียวมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นน้อยกว่าหรือมันอาจจะไปเกิดปรากฏการณ์อื่นขึ้นแต่อย่างน้อยๆมันก็ยังรับสัญญาณได้เราจะเรียกมันว่า diversity ที่แปลว่าความหลากหลายในที่นี้คือความหลากหลายในการติดตั้งตำแหน่งของเสาหรือสายอากาศที่เครื่องรับมันต่อได้นั่นเองแค่นั้นเลยครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึง ear monitor อันนี้แน่นอนนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะเห็น ear monitor ไม่ว่าจะเป็น Sennheiser IEM G4 อย่างหน้าตาแบบเนี้ยอันเนี้ยก็มีเสาเดียว Sweet Audio ก็มีเสาเดียวซึ่งถามว่าเสาเดียวเนี่ยมีปัญหาไอปรากฏการณ์ที่ผมเกิดขึ้นหรือไม่คำตอบคือมันก็ยังมีอยู่ดีแต่ผู้ผลิตที่เขามีกำลังในการ R&D เยอะๆอย่าง Sennheiser อย่างชูอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามพัฒนาเสา2ขึ้นมาอย่างแนบเนียนหรืออาจจะอย่างจงแจ้งก็ได้อย่างกรณีของ Sennheiser G4 เนี่ยถ้าคุณเอาสายหูฟังเสียบเข้าไปชิลด้านนอกครับของสายหูฟังจะกลายเป็นเสา2ทันทีแม้ว่ามันจะไม่ได้เสถียรมากเพราะว่ามันไม่แมทช์ความยาวคลื่นแล้วก็ตัวของมันเนี่ยมันสายไปสายมามันไม่ได้ทิ้งระยะห่างมากมายกับเสาต้นแรกเวลาที่ฝั่งเนี้ยมันรับแล้วมันโดนหักล้างมันสลับมาฝั่งนี้อย่างน้อยๆโอกาสที่เสียงมันจะหายไปฟึดนึงก็น้อยลงอาจจะมีแบบแปะๆเบาๆบ้างแต่ว่าก็ยังสามารถทำให้เราเนี่ยรอดในงานมืออาชีพได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวแพงอย่างพวกชัว PSM 1000อันนั้นเนี่ยคือ diversity จ๋าๆเลยมีอยู่2เสาอย่างนี้แยกเลยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับการมีอยู่2เสาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคลื่นความถี่ที่เราใช้ด้วยซึ่งโชคดีมากที่เราเนี่ยอยู่ในย่านแบบ600ปลายดังนั้นเนี่ยระยะห่างระหว่าง2เสาของ PSM 1000เนี่ยมันพอได้อยู่มันได้อยู่แต่คุณลองจินตนาการประเทศโลกที่1ทั้งหลายที่เขาอยู่ในช่วงประมาณสัก400ดูสิการมีอยู่ชิดๆกันเกินไปก็อาจจะเป็นเฟลเซฟได้บ้างแต่ว่ามันไม่ได้เสถียรเหมือนกับประเทศเราอันนี้ถือว่าผลพลอยได้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าการที่เขาเนี่ยจะทำเบลแพ็กของเอียร์ให้มันมี2เสาเนี่ยเท่ากับว่าอย่างน้อยๆเขาจะต้องมีวงจรที่สลับการทำงานระหว่าง2เสาอยู่ข้างในหรืออาจจะมีภาครับ2ภาคอยู่ข้างในแล้วสลับไปสลับมาเหมือนกับรีเซิเวอร์ไมลอยทั่วไปเนี่ยมันแพงเพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจที่เล็กมากมันก็เลยยังถูกจำกัดอยู่ในพวกรุ่นสูงๆเท่านั้นมีไมโปรไมโปรพวก MI 909พวกนั้นซึ่งน่าเสียดายไม่มีขายในไทยหลังจากที่เราฝอยแบบข้อมูลทางเทคนิคสรุปเลยได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างผมแบ่งอย่างนี้แล้วกันครับแบ่งเป็นสัก4กลุ่มแล้วกันเนาะกลุ่มเริ่มต้นแบบเล่นอยู่บ้านฮ็อบบี้ร้องคาราโอเกะหรืออะไรก็แล้วแต่กลุ่มแรกกลุ่มที่กระเถิบขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็นกลุ่มของนักดนตรีกลางคืนที่งบอาจจะไม่ได้สูงมากแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คืออาจจะเป็นมืออาชีพแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับว่าทัวร์เล่นตามอีเวนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคแล้วสุดท้ายอาจจะเป็นศิลปินเรียกว่าการเลือกซื้อในของแต่ละกลุ่มเนี่ยควรคำนึงถึงอะไรบ้างกลุ่มที่เล่นกันชิวๆอยู่ที่บ้านมีห้องซ้อมนานๆทีไปแจมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับไมโครโฟนไร้สายเนี่ยเลือกใช้ตัวถูกๆไปก็ได้
ตราบใดที่คุณมั่นใจว่าคุณจะใช้ไม่เกิน4ตัวในช่วงความถี่ที่เขากำหนดมาให้คุณไปลองเลยครับตัวไหนเสียงโอเคที่สุดสำหรับคุณในงบประมาณที่กำหนดคุณซื้อได้เลยไม่มีปัญหาคุณจะไปใช้ความถี่เก่า803ถึง806หรือในกรณีที่คุณมีอุปกรณ์เก่าของคุณอยู่แล้วก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่างานของคุณเนี่ยมันใช้ไม่เยอะแล้วยิ่งคุณไปอยู่นอกเมืองยิ่งสบายขึ้นไปใหญ่ส่วน ear monitor เนี่ยครับผมก็ต้องให้คำถามทิ้งไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปใช้ในบ้านคุณจะซื้อ ear ไปทำไมแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ ear ใช้จริงคุณไม่ต้องคิดเยอะเหมือนกันมาลองเลยลองแล้วก็ฟังตัวถูกสุดไปยันตัวแพงนี่ผมมีถูกมากเลยนะราคา990อ่ะ หยิบให้ดูก่อนอันนี้คือเอีย990ตอนแรกผมนึกว่ามันใหม่ผมนึกว่าอันเนี้ยใหม่เอียเหรอเนี่ยใช่ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยคุณใส่อยู่ในห้องซ้อมแล้วสมมติว่าห้องซ้อมในบ้านคุณเนี่ยก็เล็กๆอย่างเงี้ย5x5 6x6 อะไรอย่างงี้นะครับหรือว่า4x6อะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าน่าจะสบายๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วคุณชอบเสียงของมันแล้วก็มันสามารถที่จะขับหูฟังที่คุณใช้ได้จบชิลเอาจริงๆนะครับมันก็ต้องบอกว่าราคานี้มีข้อจำกัดแหละเรียกว่าตัว headphone amp อะไรมันก็จะไม่ดีมากแล้วก็ตัว frequency response ก็ได้ประมาณนึงใช้แค่ฟังว่าเสียงมันมานะมันมาแล้วก็มันมาในสิ่งที่เราอาจจะต้องใช้สำหรับการกะแรงการร้องให้ถูกคีย์มากกว่าเข้าใจได้สำหรับกลุ่มที่2เนี่ยก็คือเล่นตามร้านอาหารใช่ไหมครับใช่แล้วนะพวกนี้เนี่ยครับอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะต้องได้กำไรหรือคืนทุนจากสิ่งที่คุณซื้อไม่มากก็น้อยผมก็จะแนะนำว่าพวกตระกูลที่มันราคาประมาณสักชิ้นหนึ่งต่ำกว่า 15,000 อย่างเงี้ยครับก็จะเป็น starting point ที่ดีแล้วก็ลองเลยครับลองเลยคุณจะลองของแบรนด์ก็ได้คุณจะไปลองแบรนด์ที่เป็นข้างเคียงก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นแบรนด์จีนที่หลายๆเจ้าเขาสั่งเข้ามาขายก็ได้ถ้าคุณลองใช้แล้วคุณแฮปปี้ไม่มีปัญหาแล้วยิ่งคุณไปเล่นตามงานเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นของส่วนตัวของคุณไงคุณไม่จำเป็นจะต้องไปคำนึงถึงจำนวนการใช้งานซะด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาที่คุณเนี่ยอยู่ในร้านอาหารอยู่ในผับอยู่กับอะไรก็ตามพอวงนึงเขาเล่นเสร็จเขาก็เก็บกลับดังนั้นเรื่องของความถี่คุณไม่มีปัญหาเลยส่วนเรื่องของเอียร์เนี่ยครับผมอยากกระตุกต่อมคุณนิดนึงแล้วกันว่าให้ลองใช้ในสิ่งที่คุณฟังแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณเล่นได้แล้วคุณร้องได้สบายๆแล้วก็เรื่องของความเสถียรของคลื่นเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณไปอยู่ในร้านอาหารอยู่ในผับอยู่ในสถานประกอบการประมาณนี้ถ้าเกิดตัวส่งและตัวรับอยู่ใกล้กันคุณจะใช้ ISM band 2.4 กิกก็ตามสะดวกเลยไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นักแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอยู่ในสถานภาพที่ว่าคุณต้องตั้งตัวส่งเอียร์เอาไว้ที่หน้าบอร์ดมิกเซอร์ตรงคอนโทรลแล้วคุณอยู่บนเวทีอันนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำซื้อ UHF เหอะอย่างกรณีของ PSM 300อะไรอย่างนี้ก็ 20,000 ปลายหรือว่าอย่างตัวอันนี้คือ Sweet Audio นะครับตัวนี้ยี่ห้อนี้ผมยังไม่คุ้นนะก็ราคาประมาณ10,000 กลางใช่ไหม10,000 กลางก็ลองเทียบได้อย่างที่บอกครับ latency อาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าคุณใช้แล้วคุณแฮปปี้หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่นักร้องแล้วคุณแฮปปี้กับเสียงซื้อได้เลยไม่มีปัญหาแล้วก็กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่เล่นมืออาชีพตามอีเวนต์พวกนี้เนี่ยครับคุณไปหาของแบรนด์แนะนำเลยว่าของแบรนด์เถอะเพราะว่าของแบรนด์เนี่ยอย่างน้อยๆมันชัวร์ว่าเสียบแล้วมันต้องใช้งานได้อย่างที่1อย่างที่2ครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อของแบรนด์แล้วมันสแกนหนีได้มันเอาไปแจมกับชาวบ้านได้แล้วถ้าเอาให้ดีครับคุณลองไปดูว่าในลักษณะงานที่คุณไปเล่นเป็นประจำเนี่ยเขาใช้ไวเลสของยี่ห้อและรุ่นอะไรถ้าเป็นไปได้นะผมจะแนะนำให้ซื้อตามนั้นเพราะว่าเวลาที่คุณแบกไปคนที่เป็นเจ้าบ้านเขาก็จะเห็นโอ้สบายใจละมันไม่เบียดชั้นแน่นอนอย่างน้อยๆก็คือมันซอยช่องต่อก็ได้มีกรุ๊ปชาแนลที่คล้ายๆกันอย่างในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เครื่องเช่าเขาก็จะชอบใช้ SOSD กัน SOSD เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อ1ชุดมันก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะไม่ถึงปลายประมาณนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณร้องตามงานอีเวนต์แล้วคุณได้เนี่ยงานหนึ่งประมาณสัก 3,000 อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับการลงทุนแล้วก็ในเคสแบบนี้เนี่ยคุณถือไปโอ้ยซัพพลายเออร์เขาสบายครับเขาบอกว่าโอ้ยพี่ไม่มีปัญหาเฮ้ยถ้าช่องไม่พอไม่เป็นไรพี่หมุนหัวไมค์มาผมเอาด้ามผมให้พี่ก็ได้ก็จบแล้วชิลจะตายส่วนเรื่องของเอียร์เนี่ยครับก็แน่นอนให้ซื้อตัวแบรนด์เช่นเดียวกันคิดซะว่ามันเป็นอุปกรณ์คลายเครื่องดนตรีแล้วมันก็จะคืนทุนในลักษณะใดลักษณะหนึ่งเสมอแล้วก็ของแบรนด์เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าเวลาที่คุณใช้มันการันตีอยู่แล้วว่ามันใช้ไปได้อย่างน้อยๆเนี่ยก็3ปี4ปี5ปีขึ้นไปถ้าคุณไม่ได้ไป abuse มันหรือว่าคุณไม่ได้แบบไปทำให้มันเกิดอุบัติเหตุใดๆก็ตามนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยคิดว่าคุณอยากจะลองหาช้างเผือกในกรณีที่คุณไปเล่นตามงานอีเวนต์ก็ตามสบายเช่นเดียวกันอย่าง Savision อย่างนี้ก็ได้รับความนิยมอย่าง Sweet Audio อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าในช่วงราคานี้เป็นดิจิตอลด้วยคุณภาพเสียงก็โอเคแหละถ้าเป็นดิจิตอลผมเชื่อว่าก็น่าจะมีคนนิยมอยู่เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณอยากจะหาช้างเผือกทางนั้นก็ตามสบายเช่นเดียวกัน
เพียงแค่ว่าผมอยากจะแนะนำให้คุณไปซื้อของแบรนด์ที่ใกล้เคียงกับของที่เจ้าบ้านเขามีเป็นสำคัญเพื่อให้คุณทำงานด้วยได้สบายๆส่วนอันดับสุดท้ายครับศิลปินเนี่ยเอาอย่างนี้เลยผมขออนุญาตคุยกันตามตรงสมมุติว่าคุณซื้อด้ามไมโครโฟนด้ามหนึ่งไมค์ลอยเนี่ยไมค์ถือเนี่ยด้ามหนึ่งชัวร์ตอนนี้เนี่ยครับมี SLXD แล้วก็ขึ้นไปเป็น QLX ไปเป็น ULXD ผมบอกคุณตรงไปตรงมาเลยว่าคุณภาพเสียงแทบไม่ต่างเลยแทบไม่ต่างเลยแต่ราคาเนี่ยมัน 20,000 ปลาย 30,000 ปลาย 40,000 ต้นแล้วด้วยซ้ำแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็น 50,000 60,000 เลยทำไมศิลปินถึงไม่ค่อยจะซื้อ SLXD กันก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เขาไปอยู่ในที่ต่างๆเขาไม่แน่ใจไงยิ่งเป็นศิลปินเนี่ยคุณจะยิ่งไปเจอกับสถานการณ์ที่มีความท้าทายในเรื่องของความถี่วิทยุมากเช่นอย่าพูดถึงไอ้พวกมิวสิกเฟสติวัลเลยเอาแค่งานอีเวนต์ก็พองานอีเวนต์ขายตรงที่มีศิลปินหลายวงมีวงดนตรีบ้านมีศิลปินมาเล่นจอยแล้วมันใช้ไวเลสเป็นจำนวนมากเขาต้องการที่จะเปิดขึ้นมาแล้วเขาแซมเข้าไปได้หรืออย่างน้อยๆก็คือถ้ามันใช้กันเต็มอยู่แล้วในระแวกนั้นก็ขอให้เจ้าบ้านเนี่ยปิดบางส่วนลงแค่นิดเดียวเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยใช้ทำงานได้ซึ่งอย่างที่บอกไงครับราคายิ่งแพงคุณยิ่งซอยช่องได้มากขึ้นพอยิ่งซอยช่องได้มากขึ้นคุณทำงานได้ง่ายขึ้นมันกลายเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าทัวริงเกรดอันนี้ถ้าคุณเป็นศิลปินอย่าได้กักอย่าได้เหนียวซื้อซะซื้อตัวที่มันแพงเท่าที่คุณจะจ่ายไว้แล้วคุณก็จะรอดเองไม่มากก็น้อยยังดีสักกว่าที่แบบโอ้ยไอรุ่นล่างเนี่ยก็เสียงใกล้เคียงกันมันเป็นดิจิตอลเหมือนกันหมดแล้วแต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยบางงานใช้ได้บางงานใช้ไม่ได้ก็ผมว่ามันก็คงจะไม่ make sense นะครับมันก็ศูนย์นะถ้าซื้อไปแล้วมันใช้ไม่ได้มันก็คือใช่แล้วยิ่งแบบเป็นมิวสิกเฟสติวัลด้วยนะยิ่งมิวสิกเฟสติวัลในปัจจุบันนี้เนี่ยเซนไฮเซอร์เนี่ยอันนี้ไม่มีหัวนะครับก็คือเป็นตัวด้วนอันนี้คือเซนไฮเซอร์ EWG4 เมื่อก่อนเนี่ยในงานมิวสิกเฟสติวัลส่วนใหญ่เราก็ยังพอเห็นศิลปินเอา EWG4 มาใช้อยู่บ้างแต่ในปัจจุบันนี้ครับจะหายไปละน้อยลงไปทุกทีนั่นเป็นเพราะว่า EWG4 แม้ว่ามันจะเป็นไมโครโฟนไร้สายที่เป็นอนาล็อกยุค2ที่เสถียรมากๆคุณภาพเสียงไม่แย่แต่เวลาที่มันเอาไปใช้ร่วมกับชาวบ้านอย่างที่บอกมันเป็นอนาล็อกใช่ไหมมันก็จะไม่ลีเนียร์มันจะมีพวกของเสี้ยนต่างๆเยอะแยะเลยมันก็เอาไปจูนใช้กับระบบที่เขามีอยู่แล้วหรือว่ากำลังใช้งานอยู่ไม่ได้เขาก็เลยต้องขยับขึ้นไปนั่นเองนะครับดังนั้นในตัวฝั่งของศิลปินแล้วก็งานมืออาชีพอย่างพวกมิวสิกเฟสติวัลงานประกาศรางวัลทั้งหลายงานแจมทั้งหลายที่มีศิลปินเยอะๆเนี่ยตัวบรรทัดฐานแล้วก็มาตรฐานของอุปกรณ์ที่ถูกยอมรับว่าเป็นทัวริงเกรดจะสูงขึ้นทุกปีดังนั้นถ้าคุณต้องการที่จะซื้อโปรดักต์ใดๆแล้วใช้งานได้ยาวๆโดยที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องมานั่งพะวงอีกต่อไปซื้อตัวที่แพงที่สุดเท่าที่คุณจะซื้อได้ซะแล้วมันจะจบอย่างสวยงามแล้วก็กว่าที่มาตรฐานเหล่านั้นมันจะวิ่งขึ้นมาได้ทันเนี่ยว่ากันอีกสักพักเลยนะโอ้หลายปีครับหลายปีเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานใหม่พอสมควรแล้วก็มันเคยมียุคนึงไงที่มิวสิกเฟสติวัลขนาดใหญ่เขายังใช้ชัวร์ SLX อนาล็อกตัวเก่าๆเป็นมาตรฐานอยู่เลยพอมาตอนนี้ปุ๊บไม่ได้แล้วไงเมื่อก่อนตัวนี้ทุกคนก็ว่าหรูแล้วก็ไม่ได้ละเขาก็ขึ้นไปอีกไปเป็น Accent ไปเป็นอะไรอย่างนั้นไปจนถึงเนี่ยไอเซนเซอร์ 5,000 ที่ผมโชว์ให้คุณดูตอนแรกใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะเป็นเซนเซอร์ 6,000 ณปัจจุบันที่เป็นดิจิตอลอย่างเงี้ยเขาขึ้นไปกันหมดละตามนั้นเป็นตลาดที่ต้องซื้อของแรงและของแพงจริงๆวันนี้เราคุยกันมายาวนานมากก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์ไปหรือว่ามีอะไรสอบถามก็สามารถทักมาสอบถาม CT Music ได้ครับเรียกว่าเราก็มีเรนจ์ของสินค้าเนี่ยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปจนถึงระดับโปรหรือศิลปินก็โปรจริงก็เมื่อกี้มาหน้าร้านยังเห็นศิลปินต่างชาติอยู่หน้าร้านเต็มไปหมดเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าวงไหนเรียกว่าพร้อมเสิร์ฟทุกท่านก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับวิทยากรพิเศษของเราครับคุณโตกับติงตองขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย